เรามาถึงทางเข้าของแคมป์ห้วยสงสัยทางเข้าระยะประมาณ500 เมตรก่อนถึงแคมป์มันจะเป็นทางดินนะเป็นทางดินแต่ก็เรียบบรรยากาศรอบๆห้วยนะครับบรรยากาศรอบมองไปไกลๆจะเห็นนกเป็ดน้ำนะแต่ไม่แน่ใจว่าถ้ามองจากกล้องจะมองเห็นกันหรือเปล่าบรรยากาศโดยรอบตรงนี้รู้สึกจะเป็นสันอ่างเก็บน้ำสันอ่างเก็บน้ำให้มองอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอีกด้านหนึ่งที่จะค่อนข้างลึกลงไปเลยเดี๋ยวเราย้ายไปดูอีกฝั่งที่เป็นแม่น้ำจะเป็นฝั่งแม่น้ำเห็นก็จะเป็นทิวเขานะครับผมเห็นละด้านหน้าไกลๆนะจะเป็นลานกางเต็นท์นิดนึงนะครับผมโอ้ยโอเคไปได้ก็จะเลาะแนวเขานิดนึงหวังว่าไม่มีรถสวนมานะเพราะว่ารู้สึกทางค่อนข้างแคบโอเคโอ้ยป้ายใช่ไหมโอเคมาถูกที่เห็นป้ายแล้วครับห้วยสงสัยไปต่อดูบรรยากาศทางเข้าก็โอเคนะมันจะเป็นทางดินแต่ว่าถือว่าทำมาได้ดีโอเคเรียบรถเก๋งโหลดเตี้ยธรรมดาก็มาได้นะค่อยๆหยอดบางช่วงผมเห็นละข้างหน้ามันจะเป็นทางปูนโอเคถนนคอนกรีตใช้ได้ขึ้นมานิดเป็นดินอีกแล้วตรงไปอีกหน่อยเดี๋ยวขวาข้างหน้าจะเขียนว่าห้วยสงสัยโอเคเลี้ยวเข้าไปเลยโอเคเดี๋ยวก่อนขอดูก่อนกางเต็นท์อยู่ตรงไหนข้างหน้าจะเห็นคำว่าหยุดติดต่อโอเคผมต้องหยุดเพราะเราต้องติดต่อเข้าที่พักเลือกลานเดี๋ยวหาที่จอดก่อนโอเคเดี๋ยวผมขอหาที่จอดกันนะครับเพื่อติดต่อลานกลางเต็นท์ด้านหน้าผมเดินตัดสนามหญ้าเข้ามาเลยเห็นบริเวณสนามหญ้ากำลังหาลานกลางเต็นท์น่าจะเลือกบริเวณที่เป็นร่มไม้นิดหนึ่งนะครับลองดูทางด้านขวามือนิดนึงโอเคไหมร้านอาหารสงสัยที่นี่จัดสถานที่ค่อนข้างสวยแล้วก็สะดวกมากเพราะว่ามีแนวถนน
อยู่ติดกับลานกลางเต็นท์ทำให้เราสามารถโหลดของลงได้ง่าย แล้วก็ช่วยให้เราไม่เหนื่อยสนุกกับการมากางเต็นท์ที่นี่จะไม่อนุญาตให้ลงไปเล่นน้ำแต่ตกปลาได้ เพราะส่วนใหญ่ของอ่างเก็บน้ำจะมีความลึกมาก ผมจะกางเต็นท์บริเวณนี้เพราะว่าอยู่ใกล้กับแม่น้ำแล้วก็ด้านหลังผมก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งสะดวกสบายแล้วก็ติดกับที่จอดรถ